คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมอิทธิพลด้านลบหรือพลังงานลบถึงมีอิทธิพลกับเรามากกว่าพลังงานบวกทำไมเรื่องราวลบๆข่าวลบๆถึงเข้าถึงเราได้มากกว่าข่าวดีในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอารมณ์ลบหรืออิทธิพลด้านลบทั้งหมดครับเพราะท้ายที่สุดแล้วครับหากเราอยากที่จะเอาชนะอิทธิพลด้านลบเราจะต้องทำความเข้าใจกับสิ่งนั้นอย่างแท้จริงก่อนในวันนี้เราจะมาเรียนรู้จากหนังสือ The Power of Bad You ค are รับ listening to the Library Podcast. สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast กันอีกเช่นเคยครับในเอพิโซดนี้เป็นเรื่องของพลังลบครับในเอพิโซดนี้จะแตกต่างจากที่ผมเคยทำมาเพราะว่าครั้งนี้ผมจะไม่ได้ส่งต่อพลังบวกให้กับทุกท่านผมจะส่งต่อพลังงานลบครับผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือ The Power of Bad ครับมันเปิดกรอบความคิดของผมค่อนข้างเยอะก่อนอื่นผมอยากคุยกับคุณผู้ฟังก่อนคุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงเสพติดความคิดลบข่าวลบความรู้สึกแย่ๆง่ายกว่าเรื่องดีๆเดี๋ยวผมจะยกสถานการณ์ให้คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามสมมุติในตอนเช้าคุณผู้ฟังไปทำงานแล้วมีเพื่อนร่วมงานมาชื่นชมผลงานของคุณจะรู้สึกดีครับแต่ผมเชื่อว่าเราจะรู้สึกดีไม่นานแต่สมมุติถ้าอยู่ดีๆมีคนมาด่าเรามีเพื่อนร่วมงานของคุณผู้ฟังมาตำหนิสิ่งที่คุณทำคุณจะรู้สึกแย่ไปทั้งวันเลยคุณผู้ฟังสงสัยไหมครับมันเป็นเพราะอะไรนี่ผมเชื่อว่าเป็นหลายครั้งที่เราเจอสถานการณ์แบบนี้พลังลบมันมีอิทธิพลมากกว่าพลังบวกครับนั่นคือความจริงถ้าในสังคมไทยเราน่าจะคุ้นเคยกับคำว่าทำดีเสมอตัวทำชั่วติดลบใช่ไหมครับเพราะว่าพลังลบมันเป็นอะไรที่เข้าไปอยู่ในจิตใจของมนุษย์ได้ง่ายมากกว่านี่แหละครับจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาคุณผู้ฟังเปิดดูข่าวส่วนใหญ่ข่าวที่ดึงดูดยอด engagement มักจะเป็นข่าวในด้านลบเพราะมนุษย์เสพติดความคิดลบครับดังนั้นวันนี้เราจะมาเอาชนะพลังงานลบกันในหนังสือ The Power of Bad ครับเป็นหนังสือของคุณจอห์นเทียนี่และคุณรอยเอฟบอลเมสเตอร์นะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าแต่ผมสนใจแก่นของหนังสือเล่มนี้มากเขาทั้งสองคนครับพยายามเจาะลึกเรื่องของพลังงานลบเขาตั้งคำถามก่อนเลยว่าทำไมมนุษย์ติดความคิดลบจังเขาเขียนไว้เลยว่ามนุษย์เราเสพติดความลบราวกับยาเสพติดครับแล้วความคิดลบส่งผลไม่ต่างกับยาเสพติดพวกนั้นเลยเดี๋ยวผมจะอธิบายบริบทคร่าวๆว่าพลังงานลบหรือเรื่องราวลบๆมันมีผลกับเราขนาดไหนในด้านหลังของหนังสือครับเขาเขียนเอาไว้ว่าคนเรากลัวการถูกลงโทษมากกว่าอยากได้รางวัลสมมุติคุณผู้ฟังลงทุนอะไรก็ตามหากเปรียบนะครับคุณได้เงินมา 1,000 บาทคุณได้กำไรมาคุณจะรู้สึกดีแต่ถ้าคุณต้องสูญเสียเงิน 1,000 บาทคุณขาดทุนคุณจะรู้สึกแย่มากเลยคุณจะรู้สึกแย่มากกว่าที่จะได้รับรางวัลและหลายครั้งเราตกเป็นเหยื่อของนักการตลาดที่นำเสนอเรื่องราวร้ายๆครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยดูข่าวโดยเฉพาะข่าวที่จะต้องตามเทรนด์ตลอดเวลาเพราะส่วนใหญ่จะเป็นข่าวร้ายครับผมพยายามจะหาข่าวที่มันแสดงถึงโอกาสเสียมากกว่าอันนี้ผมอยากแนะนำให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านเลยถ้าเป็นไปได้นะครับอย่าดูข่าวครับหากคุณอยากเรียนรู้เรื่องใดจริงๆไปเรียนรู้จากบทเรียนจากพอดแคสต์จากหนังสือดีๆจะได้ผลมากกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องตามทันทุกข่าวที่มันเกิดขึ้นเอาล่ะครับผมได้อธิบายถึงเรื่องราวของพลังงานลบหรืออิทธิพลด้านลบที่เรามักจะเจอกันในชีวิตเราจะมาหาคำตอบของความคิดลบเหล่านี้กันว่าทำไมมันถึงครอบงำเราไว้และมันส่งผลอะไรที่เราอาจไม่เคยรู้ตัวบ้างและหลายครั้งครับพวกเรามักจะพลาดอะไรหลายอย่างจากเรื่องราวลบๆที่แทรกซึมอยู่ในช่วงเวลาของชีวิตเราจะต่อต้านมันได้อย่างไรมีวิธีไหนบ้างที่เราจะพังทลายกำแพงความคิดลบครับนี่ครับจึงเป็นผลที่ว่าทำไมวันนี้ผมจะไม่ได้มาส่งต่อพลังงานบวกให้กับคุณผู้ฟังเราจะมาเอาชนะความคิดลบกันแล้วการที่เราจะเอาชนะอะไรก็ตามเราจะต้องเข้าใจสิ่งนั้นอย่างถ่องแท้ก่อนและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือ The Power of Bad ครบถ้วนครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับเรามาเริ่มบทเรียนของหนังสือเล่มนี้กันครับ The Power of Bad How the Negativity Affect Rules Us and How We Can Rule It ข้อเท็จจริงของพลังงานลบและวิธีเอาตัวรอดจากการตกเป็นเหยื่อครับเรามาดูบทนำของหนังสือเล่มนี้กันคุณจอห์นเทียนี่ครับเขาได้เขียนเอาไว้ว่าตามที่ปรากฏในเอกสารข้อมูลทางวิชาการครับเรื่องของอคติการมองโลกในแง่ลบไม่ใช่เรื่องที่เราคิดกันเองแต่มันเป็น
สิ่งที่มีมาตั้งแต่วิวัฒนาการของเราแล้วในภาษาศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ครับอาจจะเรียกว่า negativity bias หรืออคติมองลบ negativity dominance หรืออิทธิพลของการมองลบไม่ว่าจะเรียกแบบไหนสิ่งเหล่านี้มันหมายถึงแนวโน้มที่เหตุการณ์และอารมณ์ในแง่ลบจะส่งผลรุนแรงมากกว่าอารมณ์ในแง่บวกครับเราจะโศกเศร้าเสียใจหนักหนากับคำวิพากษ์วิจารณ์แต่เรากลับไม่หวั่นไหวกับคำชมที่พลั่งพลูออกมาอย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังนึกภาพตอนแรกและมนุษย์จะเห็นใบหน้าไม่เป็นมิตรท่ามกลางผู้คนแต่กลับมองไม่เห็นรอยยิ้มอันเป็นมิตรทั้งหมดทีนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองทายว่าคุณผู้ฟังคิดว่าเหตุผลอะไรมนุษย์จึงสนใจกับอิทธิพลในแง่ลบมากกว่าอิทธิพลในแง่บวกคุณผู้ฟังลองทายดูครับแล้วลองตอบคำตอบนั้นไว้ในใจดูเดี๋ยวผมจะมาเฉลยให้ฟังซึ่งคุณจอห์นเชนนี่ครับเขาบอกไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วการมองโลกในแง่ลบหรืออิทธิพลด้านลบหากถามเขาว่ามันมีประโยชน์หรือเปล่าจริงๆมันมีครับแต่ส่วนใหญ่มันมักจะเป็นโทษมากกว่าโดยเฉพาะในศตวรรษที่21สิ่งไม่ดีความรู้สึกที่ไม่ดีอาจก่อให้เกิดสิ่งกระตุ้นที่เรียกได้ว่าทรงพลังที่สุดมันอาจจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นฉลาดขึ้นอ่อนโยนและมีเมตตามากขึ้นเราสามารถนำความไม่ดีมาใช้ให้ดีงามสมบูรณ์แบบได้เพียงแต่ว่าสมองแห่งเหตุผลครับหรือ System 2เนี่ยจะต้องเข้าใจผลกระทบอันไร้เหตุผลจากความไม่ดีเสียก่อนบางครั้งอิทธิพลด้านลบอาจจะมีประโยชน์ครับแต่เราจะต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าเราจะเอาอิทธิพลนี้ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรแต่เมื่อใดก็ตามครับเราแพนิคกับข่าวร้ายเราแพนิคกับเรื่องราวลบๆที่เกิดขึ้นนั่นแหละครับพลังงานลบจะส่งผลลบกับเราในท้ายที่สุดเอาล่ะครับและทีนี้ผมจะมาตอบคำถามที่คุณผู้ฟังคิดกันอยู่ว่าทำไมมนุษย์ถึงให้ความสำคัญกับความคิดในแง่ลบหรืออิทธิพลด้านลบมากกว่าอิทธิพลด้านบวกคุณเทียนี่ครับเขาบอกไว้ก่อนว่าในสมัยบรรพบุรุษของเราเลยถ้าเราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้เราจะต้องย้อนไปตั้งแต่เรายังเป็น Homo sapiens ในยุคแรกๆครับการที่จะอยู่รอดได้ชีวิตจะต้องเอาชนะให้ได้ทุกวันใช่ไหมครับบรรพบุรุษของเราในยุคก่อนเนี่ยเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าเขาจะวิวัฒนาการเติบโตขนาดไหนเขาแค่ต้องการเอาชีวิตรอดครับเหมือนสัตว์อื่นๆเลยนั่นคือเหตุผลสำคัญของทุกสิ่งมีชีวิตความตายจะต้องเอาชนะแค่เพียงครั้งเดียวชีวิตจะต้องเอาชนะให้ได้ทุกวันความบกพร่องเล็กๆน้อยๆหรือการคำนวณผิดพลาดครั้งเดียวสามารถทำลายความสำเร็จทั้งหมดได้สมมุติว่าบรรพบุรุษของเราจะไปล่าสัตว์ครับบรรพบุรุษของเราจะต้องคำนวณให้ดีมากเพราะถ้าพลาดอาจจะโดนช้างแมมมอสหรือเสือชีต้ากลับมาเล่นงานซ้ำได้ดังนั้นครับบรรพบุรุษของเราที่มีชีวิตรอดมาได้มากที่สุดส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีอคติมองโลกในแง่ลบไว้ก่อนครับใช่ครับบรรพบุรุษของเรารอดมาได้เพราะมีความคิดในแง่ลบครับแต่เหตุผลจริงๆคืออย่างนี้ครับในทุ่งหญ้าสวรรค์หน้ายุคบรรพบุรุษของเราคนเก็บของป่าล่าสัตว์ที่มีชีวิตรอดคือคนที่ใส่ใจและหลีกเลี่ยงผลเบอร์รี่พิษมากกว่าที่จะลิ้มลองผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดภาพหากบรรพบุรุษของเราเนี่ยมองโลกในแง่ลบไว้ก่อนเห็นผลเบอร์รี่ลูกหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเจ้าผลเบอร์รี่ลูกนี้มันน่าจะมีพิษงั้นยังไม่แตะดีกว่าอันนี้เราก็มีแนวโน้มที่จะรอดชีวิตมากขึ้นใช่ไหมครับแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าบรรพบุรุษของเราเจอลูกเบอร์รี่แล้วหยิบชิมเลยแล้วกลายเป็นว่าลูกเบอร์รี่นั้นมีพิษแน่นอนครับเราคงไม่มีชีวิตรอดมาจนถึงทุกวันนี้หรือแม้แต่ในการทำสงครามของต่างเผ่าครับการรับรู้ได้ถึงความอ่อนโยนเมตตาของเพื่อนมันไม่ได้สำคัญต่อความเป็นหรือความตายแต่การไม่รับรู้ถึงความเป็นปฏิปักษ์ของศัตรูฝ่ายตรงข้ามต่างหากที่อาจนำไปสู่ความตายได้หรือหากให้ผมสรุปคร่าวๆก็คือเหตุผลที่มนุษย์ใส่ใจกับอิทธิพลด้านลบเพราะว่ามันมีผลกับการเอาชีวิตรอดครับแต่มันมีอิทธิพลมากในช่วงสมัยบรรพบุรุษของเราแต่ในทุกวันนี้มันอาจไม่ได้มีอิทธิพลเท่ากับเมื่อก่อนแต่สมองของเรายังไม่ได้วิวัฒนาการสมองของเรายังยึดติดกับอิทธิพลในด้านลบอยู่เท่านั้นเองดังนั้นครับผู้เขียนเขาจึงได้เขียนเอาไว้ว่าการให้ความสนใจเป็นพิเศษกับภัยคุกคามเป็นเรื่องสมเหตุสมผลในทางวิวัฒนาการแต่การรับรู้ถึงความไม่ดีได้อย่างชัดเจนก็ทำให้คุณอ่อนแอได้เพราะถ้าสมองของเราครับจำเป็นจะต้องเปิดโหมด flight or fight อยู่ตลอดเวลาสมองของเราจะใช้พลังงานเยอะมากหากให้พูดถึงยุคปัจจุบันครับในทุกวันนี้เราจะกินอาหารเยอะมากเราชอบไขมันเราชอบน้ำตาลเหตุผลก็คือในสมัยบรรพบุรุษของเราการหาอาหารพวกนี้มันยากมากแต่ทุกวันนี้ครับเราแค่เดินไปหน้าปากซอยเราก็เจอแล้วอาหารอุดมไปด้วยไขมันอาหารอุดมไปด้วยน้ำตาลและสมองชอบมากจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมทุกวันนี้ผู้คนยังเจอสภาวะที่จะต้องกินแคลอรี่มากกว่าที่ได้รับเกินควรเอาละครับแล้วเราจะมาหาคำตอบกันต่อแล้วเราจะเพิ่มจำนวนการคิดบวกได้อย่างไรการมองลบมันยังมีประโยชน์อยู่บางครั้งการมองลบเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าสมมตินะครับถ้าเราไม่มองโลกในแง่ลบเลยคุณเดินไปกลางถนน
คุณคิดว่าเนี่ยรถจะไม่มาชนหรอกเพราะคุณมองโลกในแง่ดีนั่นแหละครับมันอันตรายแน่ๆแต่อิทธิพลด้านลบที่ส่งผลเสียกับเราก็คืออย่างที่ผมบอกครับเวลาเราเปิดดูข่าวหลายครั้งข่าวเหล่านั้นแทบไม่ได้มีอิทธิพลกับชีวิตจริงเราเลยแต่เราคิดไปเองก่อนแล้วเพียงแค่เขาพาดหัวข่าวที่มันน่าสนใจผมอยากถามคุณผู้ฟังว่าพาดหัวข่าวที่น่าสนใจเป็นข่าวด้านบวกหรือข่าวด้านลบครับด้านลบใช่ไหมครับอันนี้ผมแทบไม่ต้องหาคำตอบเลยแต่ท้ายที่สุดแล้วในทุกวันนี้มีเรื่องที่น่าเฉลิมฉลองมากกว่าเรื่องที่น่าสะพรึงกลัวเยอะครับเพียงแต่เราไม่ค่อยถูกนำเสนอชีวิตของเราและโลกใบนี้มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมากมายการรับรู้ในเรื่องนี้ทำให้สิ่งต่างๆดียิ่งขึ้นไปอีกเราประสบความสำเร็จได้แม้จะมีพลังแห่งความไม่ดีอยู่แต่เราก็จำเป็นต้องเรียนรู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรเราจะต้องเริ่มต้นจากกลยุทธ์พื้นฐานที่สุดก่อนคือการทำความรู้จักกับศัตรูครับพอถึงตรงนี้คุณผู้ฟังหลายท่านก็น่าจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมอิทธิพลด้านลบมันถึงมีผลกับความคิดของเรามากเหลือเกินเอาละครับในส่วนแรกที่เราจะมาพูดคุยกันคุณจอห์นเทนี่เขาได้นำเสนอว่าในระหว่างคนที่มองโลกในแง่ลบสุดโต่งกับมองโลกในแง่บวกสุดโต่งอันไหนจะมีอิทธิพลกับชีวิตมากกว่ากันหนึ่งในวิจัยผู้บุกเบิกเรื่องอัตราส่วนมุมมองบวกครับคุณโรเบิร์ตชวาร์ตนักจิตวิทยาคลินิกที่สงสัยว่าหากคนคนหนึ่งมองโลกลบมากเกินไปกับอีกคนคนหนึ่งมองโลกในแง่บวกมากเกินไปมันจะเกิดอะไรขึ้นหากผมพูดถึงเรื่องของการมองโลกในแง่ลบสุดโต่งเราจะนึกถึงอะไรกันครับคุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะนึกถึงโรคซึมเศร้าใช่ไหมครับนักวิจัยผู้นี้ครับเขาได้เห็นว่าคนที่ซึมเศร้าอย่างรุนแรงมักจะมีความรู้สึกในแง่ลบมากกว่าแง่บวกถึง2 เท่าและอัตราส่วนนี้สามารถเพิ่มขึ้นได้มากขึ้นเรื่อยๆแต่อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคนที่มีความรู้สึกบวกตลอดเวลาครับด้านนี้คือคนที่มีความรู้สึกบวกตลอด 90% ของเวลาที่เขามีคนเหล่านี้ดูเหมือนจะไม่ยึดติดกับความเป็นจริงจนเป็นอันตรายกับชีวิตครับเขาจะหลงตัวเองเขาจะคึกคักผิดปกติและปฏิเสธความจริงเพราะสุดท้ายแล้วชีวิตไม่ได้มีความสุขอยู่ตลอดเวลาและคนสุขภาพดีก็มีปฏิกิริยาบางอย่างกับสิ่งที่ไม่ดีแต่แค่ไม่ได้มีมากจนเกินไปนักวิจัยท่านนี้ครับเขาจึงได้สรุปบทของเขาออกมาว่าคนที่มีความรู้สึกบวกกับลบเท่ากันมักจะเป็นคนที่ผิดปกติคนที่มีความรู้สึกบวกมากกว่าความรู้สึกลบ2-1คนเหล่านี้คือคนปกติครับสิ่งที่มันน่าสนใจของงานวิจัยนี้ก็คือนักจิตวิทยาท่านนี้ครับโรเบิร์ตชวาร์ตเขาบอกไว้ว่าอิทธิพลด้านบวกจะต้องมีมากกว่าอิทธิพลด้านลบถึง2 เท่าถึงจะอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติแต่เมื่อใดก็ตามถ้าอิทธิพลด้านบวกมีปริมาณเท่ากับอิทธิพลด้านลบมันจะกลายเป็นว่าคนคนนั้นมองโลกในแง่ลบครับดังนั้นครับอิทธิพลด้านลบมีพลังมากกว่าอิทธิพลด้านบวกและทีนี้ครับผมพาคุณผู้ฟังมาถึงแก่นของหนังสือเล่มนี้คือกฎ4ครับคุณจอห์นเทนี่เขาได้บอกไว้ว่าหากเราอยากจะเอาชนะพลังงานลบหรืออิทธิพลด้านลบคุณจะต้องใช้กฎ4เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเขาเขียนไว้ว่าเราจะต้องมีสิ่งดีๆสัก 2-5 อย่างถึงจะต้านทานสิ่งที่ไม่ดีสิ่งหนึ่งได้จากงานวิจัยหลายครั้งครับที่คุณจอห์นเทนี่พยายามไปถอดบทเรียนมาเขาบอกก่อนเลยว่าโดยปกติแล้วอิทธิพลด้านลบจะมีพลังมากกว่าอิทธิพลด้านบวกอย่างน้อย2 เท่าคุณต้องมีวันดีๆอย่างน้อย4 วันต่อทุก1 วันแย่ๆนั่นแหละครับคือจะเป็นเป้าหมายที่เป็นประโยชน์หรือถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ครับหนังสือเล่มนี้เขาก็ได้เขียนไว้หากคุณและคู่รักแสดงความรักกันอย่างน้อย4 ครั้งในทุกๆครั้งที่ทะเลาะกันความสัมพันธ์จะดูเหมือนค่อนข้างดีครับอัตราส่วนก็จะเป็นทะเลาะกัน1 ครั้งแต่แสดงความรักถึง4 ครั้งใน1 สัปดาห์ประมาณนั้นนะครับหากอัตราส่วนอยู่ที่แค่2 หรือ3-1อนาคตคู่รักของคุณอาจจะไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่แต่ถ้าอยู่ที่1-1นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาอยู่หากคุณแสดงความรักอัตราส่วนเป็น1และก็การทะเลาะกันอัตราส่วนก็เป็น1นั่นแหละครับคือปัญหาจริงๆกฎ1 ใน 4นี้เป็นอะไรที่ผมว่าค่อนข้างมีประโยชน์เพราะว่าคุณสามารถเอาชนะพลังงานลบได้เขาได้เขียนอีกว่าสมมตินะครับคุณเจอคำวิจารณ์ด้านลบครั้งหนึ่งคุณจะรู้สึกโศกเศร้าเสียใจเพราะถูกด่าทอหรือวิพากษ์วิจารณ์ให้เตือนตัวเองว่าความรู้สึกนี้อาจมาจากอคติมองลบของคุณไม่ใช่เพราะคุณไม่มีความสามารถแทนที่จะหมกมุ่นอยู่กับความคิดเย้ยหยันในโซเชียลมีเดียให้เลื่อนลงไปหาคำชมอีก4 ข้อความแทนเมื่อคุณโกรธเพื่อนที่ทำให้คุณผิดหวังลองบังคับให้ตัวเองนึกถึงช่วงเวลาที่เพื่อนคนนี้ช่วยเหลือคุณอย่างน้อย4 ครั้งครับและอีกสิ่งหนึ่งที่คุณจอห์นเทนี่อยากให้เราตระหนักก็คือจริงๆแล้วสิ่งไม่ดีในชีวิตมันมีประโยชน์ก็จริงแต่เราต่างหากที่ไปสนใจสิ่งไม่ดีมากเกินไปเราคิดถึงมันเราจินตนาการถึงมันหลีกเลี่ยงมัน
จนสุดท้ายเราปล่อยให้ความกลัวควบคุมชีวิตและกลายเป็นคนที่หวาดระแวงแบบไม่มีเหตุผลครับดังนั้นเมื่อไรก็ตามเวลาเราเจอสถานการณ์ด้านลบหรืออิทธิพลด้านลบลองคิดดีๆก่อนว่าเรามีอคติกับมันมากเกินไปหรือเปล่าเพราะสุดท้ายแล้วความคิดด้านลบที่มันทำให้เรารู้สึกไม่ดีมันเกิดจากความคิดของเราทั้งหมดเลยครับมันไม่ได้เกิดจากตัวสถานการณ์มันเองเอาล่ะครับคุณผู้ฟังหลังจากนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังเข้าสู่แวดวงการทำงานหรือวิชาการกันผมจะมีคำหนึ่งอยากให้คุณผู้ฟังลองจำไว้คำนั้นก็คือ Apple Now ครับในทุกๆแวดวงการทำงานผมเชื่อว่าเราจะต้องเคยเจอใครสักคนที่ท็อกซิกหรือชอบส่งอิทธิพลด้านลบให้กับเพื่อนร่วมงานเราจะเรียกคนแบบนั้นว่า Apple Now ทำไมเหตุผลอะไรถึงเรียกว่า Apple Now เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวจากหนังสือเล่มนี้ให้ทุกท่านฟังในหนังสือเล่มนี้ครับคุณจอห์นเชนี่เขาได้เขียนถึงคุณอีไลซาบิงตันคุณอีไลซาครับเขาค้นพบพลังแห่งความไม่ดีในที่ทำงานผมต้องถามก่อนว่าปัญหาในการทำงานเกิดจากงานหรือเกิดจากคนครับเกิดจากคนใช่ไหมครับส่วนใหญ่ปัญหาที่หนักใจที่สุดในการทำงานมักจะมาจากคนเรื่องของคนเนี่ยแหละครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจความไม่ดีในที่ทำงานมักจะเกิดกับความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดความสัมพันธ์ที่มองโลกในแง่ลบมันสามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วในกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นซึ่งบ่อยครั้งเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นมีการสังเกตการหนึ่งครับมีออฟฟิศแห่งหนึ่งเป็นที่ทำงานแบบพื้นที่เปิดบนพื้นที่ขนาดใหญ่แต่ปัญหาของออฟฟิศแห่งนี้ก็คือคนในที่ทำงานไม่ค่อยคุยกันครับพอคนในที่ทำงานเข้าไปนั่งโต๊ะของตัวเองเขาก็จะทำงานอยู่กับงานของตัวเองเขาแทบจะไม่คุยกันเลยมันทำให้ผู้บริหารเริ่มสงสัยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นสถานที่ทำงานมันก็ไม่ได้ปิดขนาดนั้นแต่คนในที่ทำงานแทบไม่มีปฏิสัมพันธ์กันเลยแล้วมาดูกันว่าสิ่งที่เขาสังเกตเจออีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับมีกระทั่งวันหนึ่งครับตัวแทนการขายคนหนึ่งเป็นโรคหัวใจและเริ่มทำงานจากที่บ้านตัวแทนการขายคนนี้เป็นคนช่างพูดช่างคุยที่สุดในออฟฟิศชายคนนี้เขาชอบคุยกับเพื่อนร่วมงานแต่เขาชอบคุยในรูปแบบของการถากถางและเหน็บแนมและในการประชุมของบริษัทครับพนักงานคนนี้เขาจะล้อคนอื่นเวลาที่เขาทำผิดพลาดเล็กๆน้อยๆและกรอกตามองบนเวลาที่เพื่อนร่วมงานด้อยประสบการณ์กำลังพูดอยู่หากชายคนนี้ไม่พอใจกับอะไรบางอย่างก็จะบ่นออกมาดังๆแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เป็นคนที่ทำงานได้ดีและบิงตันครับผู้บริหารเขาไม่เคยมองว่าคนนี้เป็นปัญหาจนวันหนึ่งครับพนักงานขายคนนี้ป่วยเป็นโรคหัวใจแล้วต้องอยู่บ้านครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันที่เขาไม่ได้เข้าออฟฟิศครับผู้จัดการเปิดประตูห้องทำงานไว้ตัวแทนการขายเริ่มแวะมาพูดคุยและแลกเปลี่ยนเรื่องราวกันคนในที่ทำงานดูมีชีวิตชีวามากขึ้นมีปฏิสัมพันธ์มากขึ้นจากการที่ชายที่มีนิสัยท็อกซิกไม่ได้มาทำงานเพียงแค่สัปดาห์เดียวครับคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับคุณผู้ฟังเห็นอิทธิพลของ Apple Now ไหมครับชายที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ชายที่ทำงานฝ่ายขายมักจะพูดเหน็บแนมผู้อื่นมักจะทำท่าทีไม่พอใจเวลาคนอื่นทำผิดพลาดพอคนนี้ไม่ได้มาทำงานครับสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปหมดเลยคนในที่ทำงานมีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นผู้บริหารเปิดประตูต้อนรับผู้คนมากขึ้นนี่คืออิทธิพลของ Apple Now ครับคุณผู้ฟังครับในสถานที่ทำงานคุณจะต้องดูว่ามี Apple Now อยู่ในที่ทำงานหรือเปล่าหากมี Apple Now เพียงลูกเดียว Apple Now ลูกนั้นส่งอิทธิพลต่อสภาพแวดล้อมโดยรวมมากกว่าที่เราคิดนะครับและท้ายที่สุดครับในวันที่ชายคนนั้นกลับเข้ามาทำงานครับออฟฟิศจะกลับไปเงียบอีกครั้งนี่แหละครับคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นและในความเป็นจริงครับหนังสือเล่มนี้เขาก็ได้เขียนไว้ว่าจากงานวิจัยครับแม้แต่ในที่ซึ่งบริหารกันอย่างดีที่สุดก็ยังมี Apple Now 2-3 ผลและมันมีอิทธิพลมากกว่า Apple ดีๆนับร้อยลูกในหนังสือเล่มนี้ครับคุณจอห์นเชนี่เขาจึงได้แบ่งประเภทของ Apple Now ออกเป็น3ประเภทครับประเภทที่1คือคนเบื่อครับ Apple Now ประเภทนี้คือคนที่มีพฤติกรรมกระทำต่อบุคคลแบบเบี่ยงเบนเวลาอธิบายถึง Apple Now พันนี้คนเบื่อคือใครสักคนที่ทำให้เพื่อนร่วมงานต้องประสบกับการถูกเยาะเย้ยถูกดูหมิ่นถูกกลั่นแกล้งอะไรก็ตามเขาจะเป็นคนที่หยาบคายครับคนประเภทที่1 Apple Now ประเภทที่2คือจอมเลี่ยงครับหรือคนไม่ยอมออกแรงประเภทที่ว่าทำงานกลุ่มกันแต่คนนี้แอบไปอยู่ที่อื่นตลอดเลยไม่มาช่วยทำงานเลยคนแบบนี้จะหลบเลี่ยงความรับผิดชอบและทำงานไม่เสร็จพวกเขาทำให้โปรเจกต์ชักช้าลงได้เพียงเพราะว่าทำงานเสร็จแค่นิดเดียวแต่ที่สำคัญก็คือเจ้าคนจอมเลี่ยงนี้สามารถส่งผลกระทบต่อผู้อื่นได้ด้วยการที่คนจอมเลี่ยงทำงานช้ามันกลับกลายเป็นว่าทำให้คนอื่นเห็นว่าเฮ้ยคนนี้ดูไม่ค่อยกระตือรือร้นเลยงั้นเราไม่กระตือรือร้นด้วยแล้วอิทธิพลด้านลบแพร่กระจายต่อคนอื่นได้นะครับApple ประเภทที่3คือคนเศร้าครับหรือคนอารมณ์ติดลบคนประเภทนี้จะมีอิทธิพลด้านลบในตัวเองสูงมากจนมันกระจายต่อผู้อื่นไปด้วย
หากมีแอปเปิลเน่าที่เป็นคนเศร้าอยู่ในทีมการรักษาขวัญกำลังใจไว้จะเป็นเรื่องยากเพราะเมื่อใครบางคนเอาแต่บ่นเอาแต่ทุกข์ระทมมองโลกในแง่ลบแล้วก็วิตกกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นงานวิจัยจำนวนมากแสดงให้เห็นว่าคนที่ติดต่อสัมพันธ์กับคนที่มองโลกในแง่ลบมากจนเกินไปหรือคนซึมเศร้าจะลงเอยด้วยการรู้สึกแย่ตามไปด้วยในช่วงเวลาต่อมาครับซึ่งเขาจึงได้ทำการทดลองครับผู้ทำการทดลองนี่ครับคุณเฟลส์ครับเขาได้ทำการทดลองเลยว่าหากเอาแอปเปิลเน่าเนี่ยไปไว้ในทีมที่ดีๆมันจะเกิดอะไรขึ้นผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือผลกระทบของแอปเปิลเน่าชัดเจนโดยเฉลี่ยทีมที่มีจอมเลี่ยงหรือจอมเบื้อกจะทำได้แย่กว่าทีมที่ไม่มีแอปเปิลเน่าถึง 35% ครับดังนั้นครับไม่ว่าจะมีโปรเจกต์อะไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังคือแอปเปิลเน่าและลองวิเคราะห์ดูว่าแอปเปิลเน่าที่อยู่ในทีมตอนนี้เป็นคนประเภทไหนเป็นคนเบื้อกเป็นคนเลี่ยงหรือเป็นคนเศร้าซึ่งสิ่งที่มีอิทธิพลน้อยที่สุดก็คือคนเศร้าครับคนเศร้าไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการทำงานมากนักแต่จะทำลายความกระตือรือร้นแทนซึ่งการทดลองนี่ครับเขาได้ทำการจำลองแบบในตอนเริ่มต้นครับสมาชิกในทีมส่วนใหญ่จะตื่นตัวกระตือรือร้นมากเลยและเขาให้คนหนึ่งรับบทบาทเป็นแอปเปิลเน่าจอมเลี่ยงคนนี้ครับจะเริ่มตอบสนองสถานการณ์ประมาณว่าเขาจะพูดว่ายังไงก็ได้หรือเขียนอะไรก็ได้ทำงานนี้ให้มันเสร็จไปเถอะแล้วการกระทำแบบนี้ครับมันเลยแพร่กระจายต่อผู้อื่นเขาจึงได้สันนิษฐานเลยว่าเจ้าคนจอมเลี่ยงหรือจอมเบื้อกส่งผลอิทธิพลและทำให้โปรเจกต์นั้นด้อยประสิทธิภาพลงถึง 35%ผมชอบตรงนักแสดงที่รับบทเป็นคนเบื้อกครับเขาทำแบบนี้ครับนักแสดงที่เป็นคนเบื้อกครับเขาจะดูหมิ่นแล้วก็หยาบคายใส่คนในทีมพวกเขาจะทำตัวเบื้อกใส่สมาชิกคนอื่นๆในทีมพอนักแสดงเล่นบทคนเศร้าด้วยการฟุบศีรษะลงกับโต๊ะไม่นานนักคนอื่นๆก็จะเริ่มขี้เกียจแล้วก็จะฟุบลงกับโต๊ะด้วยพอจบการทดลองครับทีมที่มีแอปเปิลเน่าครับทุกคนทำตัวราวกับว่าแมวของเขาตายทั้งหมดเลยไม่มีใครอยากทำงานไม่มีความกระตือรือร้นไม่มีการร่วมมือกันเกิดขึ้นเลยนี่เกิดจากแอปเปิลเน่าเพียงลูกเดียวนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาเขียนไว้เลยก็คือในทั้ง3ประเภทครับแอปเปิลเน่าประเภทคนเบื้อกคนท็อกซิกหรือชอบดูหมิ่นเหยียดหยามผู้อื่นแอปเปิลเน่าประเภทนี้คือคนที่อันตรายมากที่สุดครับแอปเปิลเน่าลูกนี้จะทำให้กลุ่มทำงานช้าลงและทำลายขวัญกำลังใจคนอื่นอันนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับในชีวิตการทำงานมากที่สุดครับในฐานะผู้นำหรือคนทำงานคุณจะต้องระบุให้ได้เลยว่าแอปเปิลเน่าอยู่ที่ไหนใครเป็นแอปเปิลเน่าวิธีจัดการผมอาจจะไม่สามารถบอกได้ว่าไปไล่เขาออกหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าคุณหลีกเลี่ยงได้พยายามหลีกเลี่ยงครับเพราะคุณต่อสู้กับอิทธิพลด้านลบไม่ได้หรือถ้าต่อสู้ได้มันก็ไม่คุ้มที่จะต้องใช้พลังงานไปกับสิ่งนั้นแต่ถ้าตัวคุณเป็นคนที่มีอำนาจในการคัดเลือกแอปเปิลเน่านี่คือสิ่งที่เขาจะแนะนำครับคุณจอห์น เทนนี่เขาได้เอาวิธีในการจัดการกับแอปเปิลเน่าอย่างแรกก็คือระบุตัวให้ได้ครับถ้าคุณกำลังพยายามจะตัดสินว่าคนคนหนึ่งสมควรถูกเรียกว่าเป็นแอปเปิลเน่าหรือไม่เขาแนะนำให้เริ่มถามคำถาม2ข้อครับคำถามที่1ครับหลังจากที่คุณคุยกับผู้ต้องสงสัยว่าเป็นแอปเปิลเน่าหรือเปล่าลองดูว่าหลังจากที่คุณคุยกับคนนั้นคุณรู้สึกแย่กับตัวเองหรือเปล่าคุณรู้สึกถูกกดขี่หรือเปล่าคุณรู้สึกต่ำต้อยกว่าที่เป็นอยู่หรือเปล่าและอันที่2ครับผู้ต้องสงสัยว่าที่จะเป็นแอปเปิลเน่ามุ่งที่จะพ่นพิษใส่คนที่มีพลังอำนาจน้อยกว่าแทนที่จะเป็นคนที่มีพลังอำนาจมากกว่าตัวเองหรือไม่อาจจะพูดได้ว่าเขาเป็นคน2มาตรฐานหรือเปล่าถ้าคนคนนั้นเป็นแอปเปิลเน่าเขาจะปฏิบัติกับคนที่ไม่ได้มีอำนาจกับเขาเนี่ยอีกแบบหนึ่งเลยแต่เขาจะทำตัวกับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าดีมากเลยอันนั้นแหละครับก็เป็นอีกหนึ่งในเกณฑ์ตัดสินแอปเปิลเน่าซึ่งนี่จะเป็นวิธีแก้นะครับวิธีแก้แรกก็คือจัดถังใหม่บางครั้งแอปเปิลเน่าจะไม่เน่าถ้ามันถูกเคลื่อนย้ายไปที่อื่นครับเวลาที่ในทีมเกิดความตึงเครียดการเปลี่ยนผู้จัดการใหม่อาจช่วยแก้ปัญหาได้หากผู้จัดการคนนั้นเป็นแอปเปิลเน่าและอย่างที่2ครับก็คือการแยกแอปเปิลเน่าออกไปทำงานที่อื่นสตีฟ จ็อบส์ก็เป็นแอปเปิลเน่านะครับเพราะว่าหากคุณผู้ฟังได้ศึกษาอัตชีวประวัติของเขาจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาถูกไล่ออกจากบริษัทตัวเองใช่ไหมครับหนึ่งในเหตุผลหลักๆเลยก็คือในช่วงนั้นต้องบอกก่อนว่าสตีฟ จ็อบส์เป็น CEO ประเภทที่ว่าต้องการทำศึกครับจะเป็นคนที่โมโหร้ายง่ายมากมันทำให้ทีมงานของเขากลัวที่จะพูดคุยกับสตีฟ จ็อบส์ตอนนั้นครับสตีฟ จ็อบส์ในวัยหนุ่มเริ่มต้นทำงานด้วยค่าจ้างชั่วโมงละ$5ที่อัตาริเขาเป็นแอปเปิลเน่าในที่ทำงานตอนนั้นครับสตีฟ จ็อบส์เคยเรียกเพื่อนร่วมงานที่อายุมากกว่าว่าไอ้งั่งต้องบอกว่าตอนนั้นสตีฟ จ็อบส์ยังเป็นลูกน้องอยู่นะครับซึ่งเจ้านายของเขาครับรับมือโดยการให้เขาทำงานกะกลางคืนสตีฟ จ็อบส์เป็นคนเก่งมากเลยแต่เขามีนิสัยท็อกซิกกับผู้อื่นเจ้านายเขาเห็นแบบนี้เขาก็เลยให้ทำงานเป็นกะแยกเท่านั้นเองท้ายที่สุดครับกลยุทธ์แยกตัวที่นำความสงบสุขกลับมาได้ผลครับ
และอีกกลยุทธ์หนึ่งครับกลยุทธ์ที่อันนี้อาจจะกล้าหาญขึ้นมาหน่อยก็คือเอาแอปเปิลเน่าทั้งหมดไปอยู่ทีมเดียวกันเลยเวลาที่ต้องทำงานเป็นทีมผลที่ออกมานะครับอาจจะเป็นการต่อสู้โต้เถียงกันอย่างรุนแรงก็ได้บางครั้งพวกเขาอาจจะเข้ากันได้ดีบางคนที่ปกติแล้วดูเป็นคนชอบข่มขู่คุกคามอาจจะดูเป็นคนปกติถ้าทุกคนเป็นคนแบบนั้นกันหมดและกฎข้อสุดท้ายครับแน่นอนเป็นกฎที่ค่อนข้าง aggressive ก็คือไล่เจ้าเบือกออกเลยอย่าลังเลที่จะไล่แอปเปิลเน่าที่เป็นเจ้าเบือกออกถ้ากลยุทธ์อื่นๆที่คุณลองใช้มันไม่ได้ผลคุณก็ต้องกำจัดแอปเปิลเน่าออกไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ต่อให้คนคนนั้นจะเก่งสักแค่ไหนก็ตามและที่สำคัญก็คือคุณต้องถามตัวเองด้วยว่าตัวคุณเป็นแอปเปิลเน่าหรือเปล่าบางทีเราก็เป็นคนคนนั้นเสียเองเพราะในการที่เขาเข้ามาทำงานและเขาเป็นแอปเปิลเน่าคุณเองต่างหากไม่ควรจ้างเขาเข้ามาทำงานตั้งแต่แรกเสนอความช่วยเหลืออะไรก็ตามที่คุณให้ได้หากคุณจำเป็นที่จะต้องไล่เขาออกและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ The Power of Bad เป็นเนื้อหาหลักๆที่ผมอยากเอามาให้คุณผู้ฟังครับอีกส่วนหนึ่งที่ผมเองก็เห็นว่ามันน่าจะเป็นปัญหาก็คือโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับในโซเชียลมีเดียหากเราเข้าไปดูข่าวส่วนใหญ่ที่จะต้องการยอด engagement ต้องการความสนใจมักจะเป็นข่าวในด้านลบซึ่งตรงนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังระวังครับเพราะว่ามันมีผลกับจิตใต้สำนึกของเรามากพยายามเลือกสื่อดีๆพยายามกดติดตามคนที่เขาให้เรื่องราวในด้านบวกให้เรื่องราวแรงบันดาลใจกับคุณนั่นคือวิธีแก้ในการจัดการกับพลังงานลบที่คุณจะเจอในชีวิตประจำวันครับพวกเราไม่สามารถหยุดพวกแพร่ความหวาดกลัวมืออาชีพไม่ให้ทำงานของพวกเขาได้สุดท้ายแล้วข่าวด้านลบจะมีอิทธิพลกับมนุษย์มากกว่าเสมอแต่คุณจะต้องเลือกให้ชาญฉลาดคุณไม่อาจหยุดยั้งไม่ให้ข่าวร้ายจากพวกเขากระตุ้นส่วนสมองที่เรามีมาตั้งแต่โบราณคุณเลือกที่จะไม่ดูเรื่องราวเหล่านั้นตั้งแต่แรกได้เราสามารถเปรียบเทียบอคติมองลบกับความอยากบริโภคพลังงานแคลอรี่ที่ทำให้อ้วนทั้งสองอย่างครับมันเกิดขึ้นมาเพื่อการปรับตัวในทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าของเหล่าบรรพบุรุษแต่มันเป็นปัญหาในสภาพแวดล้อมทุกวันนี้แต่ในทุกวันนี้ครับสิ่งดีๆที่เราสามารถสร้างได้ตั้งแต่ตอนนี้เราสามารถเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์และจักรวาลวิทยาจาก YouTube จากสื่อต่างๆที่มีประโยชน์ได้และในทุกวันนี้ครับก็ยังมีผู้คนใน IG ใน Facebook ในโซเชียลมีเดียเลือกที่จะอ่านหนังสือและเรื่องยาวๆเกี่ยวกับความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมทางสังคมรวมถึงคุณผู้ฟังตอนนี้ก็ใช้ YouTube หรือ Spotify ไปในทิศทางด้านบวกคุณพยายามสร้างความรู้คุณพยายามที่จะพัฒนาตัวเองยินดีด้วยครับคุณเองก็กำลังสร้างอิทธิพลด้านบวกให้กับชีวิตของตัวเองการเลือกเพื่อนออนไลน์อย่างพิถีพิถันการกำหนดรูปแบบกระดานข่าวของคุณเองสิ่งเหล่านี้แหละครับสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จะทำให้คุณเห็นโลกในมุมที่สดใสและถูกต้องมากขึ้นสุดท้ายนี้คุณจอห์นเทนนี่เขาได้เขียนโค้ดไว้ว่าถ้อยคำอย่างหนึ่งที่กล่าวไว้อย่างดีมนุษย์คิดเป็นกลุ่มพวกเขาจะบ้าคลั่งเป็นกลุ่มแต่ฟื้นคืนสติได้อย่างช้าๆแค่ทีละคนเท่านั้นเราทุกคนล้วนตกอยู่ในปรากฏการณ์มองโลกแง่ลบแต่พวกเราทีละคนมีเพียงแค่ทีละคนเท่านั้นที่จะเอาชนะมันหรือเปลี่ยนมันให้กลายเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองและสังคมได้นี่แหละครับคือวิธีการที่ชีวิตพัฒนาขึ้นและอารยธรรมก้าวหน้าต่อไปความไม่ดีแข็งแกร่งกว่าก็จริงและบางครั้งบางคราวอาจดูเหมือนจะเอาชนะไม่ได้แต่เรามั่นใจว่าในท้ายที่สุดแล้วพลังด้านบวกจะต้องชนะเสมอต่อให้จะต้องใช้พลังงานมากกว่าก็ตามแต่และนี่แหละครับคือเหตุผลที่คุณจอห์นเทียนี่กับคุณรอยเอฟบอลเมสเตอร์ได้เขียนหนังสือเล่มนี้ออกมาทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาหลักๆที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังนะครับแต่เป็นหนังสืออีกเล่มนึงที่ผมรู้สึกว่าอ่านสนุกครับเป็นของสำนักพิมพ์ Cactus ครับ The Power of Bad และคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานลบอย่างไรบ้างอันนี้ผมอยากรู้ว่าคุณผู้ฟังมีวิธีจัดการกับพลังงานลบในแต่ละวันอย่างไรในช่วงเวลาทำงานสมมติคุณผู้ฟังโดนตำหนิมาคุณรู้แน่ๆถ้าคุณไม่ทำอะไรสักอย่างคุณจะรู้สึกแย่ไปทั้งวันเลยคุณผู้ฟังมีวิธีจัดการอย่างไรบ้างครับถ้าเป็นตัวผมเนี่ยอาจจะปลีกวิเวกไปอ่านหนังสือไปออกกำลังกายอันนี้จะเป็นวิธีที่ผมใช้หลักๆและในวันนี้ครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันหากคุณผู้ฟังอยากซื้อหนังสือเล่มนี้ครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับเพราะสุดท้ายแล้วอิสรภาพของเราเกิดจากการเรียนรู้และหาความรู้ให้มากขึ้นหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ผ่านการฟังครับคุณผู้ฟังสามารถใช้แอปพลิเคชัน Storytel ในราคาพิเศษนะครับเรามีความเชื่อในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เหมือนกันครับในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และตัวผมเองขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่านครับสวัสดีครับ